ต้นไม้กันนะคะอะไรเนี่ยเบอะเล็กมากอีกโอ้ได้ไหมได้ไหมนี่อะไรจุยขาดเลยจะได้ขาแล้วค่ะทำอีกข้างไม่ขาดขึ้นมาเจาะตรงนี้ใช่ไหมไงเอ่ยดูนี้ดูนี้ผู้ใช้สามารถในการมองรูต้องหาผ้ามาลองข้างล่างก่อนพยายามกะดูเอาละนะจะเจาะละนะทำไมรูที่เขาให้มาเหมือนมันเบี้ยวๆอ่ะทำตามเขาก่อนละกันเนาะ เ
ร็จแล้วสี่รูเหมือนตรงนี้จะเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรขึ้นได้โอ้โหชอเจได้แล้วเทรนนี่มาปรับข้างล่างต่อปิ้งสายเสร็จเรียบร้อยตืดจือเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย